านตะวันออกโดนแล้วเหนือกลางเตรียมรับฝนต่อใต้หนักต่อเนื่องสวัสดีค่ะวันจันทร์ที่14พฤศจิกายน2565มาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะในช่วงเย็นถึงช่วงค่ำของค่ำคืนที่ผ่านมามีหลายพื้นที่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นซึ่งฝนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างความยากลำบากให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรที่กำลังเร่งเก็บเกี่ยวรวมทั้งหลายท่านได้เก็บเกี่ยวแล้วและกำลังนำข้าวเปลือกออกตากให้แห้งเพื่อจัดเก็บในยุ้งฉางไว้เป็นข้าวปลูกในปีถัดไปหรือจะเก็บเอาไว้สีเพื่อมารับประทานในคราวต่อไปซึ่งหลายท่านได้รับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศล่วงหน้าจากช่องของเราก็ได้ตระเตรียมหาผ้าคลุมข้าวและเฝ้าระวังในระหว่างที่ตากผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ตลอดเมื่อเกิดฝนตกลงมาผลผลิตทางการเกษตรจึงไม่ได้รับความเสียหายใดๆส่วนพ่อแม่พี่น้องบางท่านไม่ได้เตรียมตัวรับมือเอาไว้ล่วงหน้าเมื่อฝนตกลงมาก็ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเกิดความเสียหายบางท่านกำลังจะเก็บโกยผลผลิตในวันนี้กลับถูกฝนตกทำให้เปียกชื้นต้องเลื่อนระยะเวลาการเก็บผลผลิตต่อไปอีกซึ่งแนวโน้มฝนฟ้าคะนองในบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีอย่างต่อเนื่องโดยวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างอีกทั้งปัจจัยใดที่ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนี้ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักต่อเนื่องหรือไม่ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะจากโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนและเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้จึงส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบนพัดนำความชื้นจากทะเลเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในบางพื้นที่ด้วยแต่อย่างไรก็ดีอิทธิพลของมวลอากาศเย็นยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยสำหรับภาคใต้ร่องมรสุมได้เลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณประเทศมาเลเซียโดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่างในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนประกอบกับอิทธิพลของลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและทะเลอันดามันลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยจากอิทธิพลและปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณตอนบนของภาคอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากในบริเวณจังหวัดนครราชสีมาอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียสภาคกลาง
มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียสหลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 20 พฤศจิกายน 2565 มวลอากาศเย็นยังคงมีกำลังอ่อนและแผ่เข้าปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้จึงส่งผลทำให้ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องจึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่โดยส่วนมากจะเกิดในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรในบริเวณประเทศไทยตอนบนให้เตรียมตัวรับมือซึ่งถึงแม้ว่าฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในช่วงนี้จะไม่ได้ตกหนักตกนานอะไรนักแต่ก็ส่งผลทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของพ่อแม่พี่น้องหลายท่านเกิดความเสียหายได้เช่นกันค่ะอีกทั้งแนวโน้มลักษณะอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนอาจทำให้หลายๆท่านปรับตัวไม่ทันและเป็นไข้ไม่สบายไปได้ค่ะสำหรับในบริเวณภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าจับตากับฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องเนื่องจากยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านในบริเวณภาคใต้ตอนกลางและมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมช่องแคบมาละกาจะเคลื่อนลงสู่อ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ภาคใต้ตอนกลางมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนบริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจากที่เราได้ร่วมติดตามโมเดลสภาพอากาศรวมถึงพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันจึงขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกส่วนเกษตรกรควรระมัดระวังและป้องกันความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยตลอดช่วงสำหรับพ่อแม่พี่น้องในบริเวณภาคใต้ให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยพร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข
สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ